วันที่ 27 แค่โสดและอีสานพบกับน้องฟังก์ชันเปิดประทับพร้อมกับดีเจได้บนเวทีมาแล้วซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้ามาเลยมาเลยฮะมีบัตรมีตั๋วไปกับเหล่าฮีโร่สไปเดอร์แมนมีบัตรมีตั๋วเข้าไปเลยนะฮะสไลเดอร์ที่บัตรมีตั๋วแล้วเข้าไปฮะสำหรับน้องสายการบินแอร์ที่ท้องแอร์เธอจะมาสายแต่ก็เธอเป็นมาเชอร์แต่ถ้ามากับเพื่อนเอาเพื่อนกลับไปด้วยนะครับมาชาขา One two three มาเร็วมาท่ากูเลยนะคุณพี่จากกรุงเทพเข้ามาเลยอยากจะติดแอร์เสียว่ามาเถอะอย่านั่งกลับนะเดี๋ยวตกเครื่องมาเร็วมาเอามาเลยเอารับมาชาเลยมาสายเดินรับมาชาเขาเลยมาเร็วเข้าเลยฮะมาชาเข้าเลยฮะเพื่อนเธอไปไหนเอาเพื่อนเธอมาด้วยว่าเฮ้ยมานั่งนี่เลยฮะสีชมพูอ่ะเองที่มันมีงูออกมาอยู่มา4 วันแล้วหาลูกไม่เจอมาดิมาช้าเอาเพื่อนเธอมาด้วย